คือสัตว์เลี้ยงที่มันชอบเล่นคีย์บอร์ดนะครับเล่นสเปซบาร์แล้วซึ่งตอนนี้ Discord ก็ยังโหลดไม่เสร็จดูนี่เอ้ยเดี๋ยวไปแท้อีกอย่าแท้ใจเย็นๆสมัครเงือเงือผัดเผ็ดนกเงือผัดเผ็ดนี่ผัดเผ็ดก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นนกพันธุ์ซันคอนัวครับผมซึ่งอายุประมาณ60 วันได้นะตอนนี้ก็ยังแบบขนยังปีกมันยังเป็นสีเขียวเลยนั่นนี่นะยังเป็นสีเขียวอยู่เลยนี่ก็ดูที่ท้องมันขนที่ท้องมันก็ยังอ่อนๆอยู่นะมันยังขึ้นไปเต็มเท่าไหร่ถ้าท้องมันป่องมากๆเนี่ยดูนั่นเนี่ยตรงนี้ชัดมากเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ก็จะเป็นแบบนกตัวแรกของผมเลยนะนะเอ๊ะที่จมูกมันติดอาหารโอเคเดี๋ยวแค่จมูกตรงอาหารออกให้หมดเลยนี่นะนี่นะผมซึ่งอาหารมันติดจมูกอยู่นะเอ้ยกัดเคสแล้วอืมแล้วซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผมเลยนะดูดิเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเดินไปอ๋อซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกในชีวิตผมเลยนะเนี่ยดูนี่ดิมันก็น่ารักดีนะซึ่งตอนนี้ก็ใส่ปลอกขาแล้วนะจากเอ่ออันนี้ก็ใส่ปลอกขาแล้วนะไม่ใช่อะไรอ่ะมันไงกล้องมันไม่นี่นะนี่ซึ่งซึ่งได้จากพาลอตลิงนะครับผมซึ่งเป็นร้านที่ดีมากเลยคือแบบผมสั่งไปได้2 วันแล้วแล้วก็ส่งเลยอะดีมากเลยเยี่ยมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปได้เพียงเท่านี้นะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามันไปอาบน้ำนะเดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้เลยโอเคนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยล่ะบ๊ายบาย